ลูกความสุขชีวิตเรียบง่ายและยั่งยืนจากนักวิชาการสิ่งแวดล้อมสู่เกษตรกรปลูกเมลอนโดยระบบน้ำหยดสวัสดีครับผมชื่อนายจำลองแสงส่งนะฮะเป็นเจ้าของฟาร์มเมลอนอยู่ที่ตำบลบางไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับก็เมื่อก่อนที่เรียนจบนะฮะก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้านเป็นที่ปรึกษาสิ่งแวดล้อมนะฮะครับก็ทำอยู่ได้สักพักหนึ่งก็คือแบบว่าคิดว่าจะกลับมาทำอะไรที่เป็นแบบของตัวเองนะฮะคือที่บ้านเราก็มีที่ดินมีบ่อน้ำมีอะไรอยู่แล้วพ่อแม่เราก็ทำอาชีพนี้มาก่อนแล้วฮะก็เลยมาหาว่าจะปลูกพืชชนิดใดดีที่มันมีราคาแพงก็มาเจอเมลอนเนี่ยแหละฮะปลูกเมลอนพันธุ์อะไรคะก็ตอนนี้ก็ปลูกเป็นเมลอนสีทองเนื้อกรอบนะพันธุ์ที่ปลูกก็จะเป็นพันธุ์จันฉายทำไมถึงปลูกเมลอนในโรงเรือนคะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันแบบ50-50อ่ะควบคุมพวกสภาพอากาศพวกปริมาณน้ำอะไรไม่ได้มีฝนตกกระสีอะไรเงี้ยฮะรวมถึงพวกแมลงเพี้ยไฟอะไรเงี้ยถ้าโดนมันมากัดเขาก็ต้นแปลงก็จะติดไวรัสก็เสียแหละระบบน้ำที่ใช้ปลูกเมลอนในโรงเรือนตอนนี้ก็ใช้ของไทยทาราแบบกลมระยะหยด20 เซนทำไมถึงวางเทปน้ำหยด2 เส้นคะคือตอนแรกเลยก็คือวางเส้นเดียวทีนี้พอตอนที่เมลอนเขาโตแล้วออกลูกเนี่ยฮะปรากฏว่าปริมาณน้ำมันไม่พอเส้นเดียวไม่พอเพราะว่ารากก็จะออกไกลก็เลยต้องวาง2 เส้นเพื่อให้น้ำมันออกไป2 ฝั่งของร่องนะฮะคือให้เปียกทั้งร่องนะเมลอนใช้ระยะเวลาปลูกกี่วันคะก็65 วันเพาะเมล็ดประมาณ10 วันแล้วก็ปลูกอยู่ในนี้อีกประมาณ55 วันเวลาการเปิดให้น้ำกี่ครั้งต่อวันคะครั้งนึงก็อยู่ประมาณ15 นาทีครับวันหนึ่งก็จะให้ประมาณ3 ครั้งโรงเรือนปลูกเมลอนมีขนาดเท่าไหร่คะอันนี้กว้าง8 เมตรยาว42 เมตรครับระยะห่างสำหรับการปลูกเมลอนที่เหมาะสมคือเท่าไหร่คะประมาณ80 ต้น50 เซนระยะปลูกใช้เครื่องกรองน้ำเกษตรชนิดตะแกรงและชนิดดิสเพื่อลดการอุดตันในเทปน้ำหยดทำให้ใช้งานได้นานขึ้นตอนนี้ใช้เทปน้ำหยดของไทยทารามา2 ปีแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่เลยระบบน้ำที่พี่ปลูกจะใช้เป็นแบบเหมือนใส่ยางรถเอาใส่ยางรถเอาเองปัญหาที่พบก็คือเหมือนน้ำมันซึมลงไปข้างล่างได้น้อยน้ำมันก็จะไม่พอกินก็จะเหี่ยวพวกต้นหรือพวกต้นมันจะโตไม่เสมอนะเพราะน้ำมันเหมือนน้ำมันไม่เท่ากันลูกมันก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยลูกไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยใสผมเปลี่ยนเป็นเทปน้ำหยดเวลาให้น้ำก็น้อยลงจากเมื่อก่อนถ้ารดเองก็ลงหนึ่งก็เกือบชั่วโมงนะแต่พอมาใช้สายน้ำหยดก็ครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณ15 นาทีข้อดีของการใช้สายน้ำหยดก็คือดินในร่องจะเปียกเสมอกันร่องต้นแตงก็โตเสมอกันแล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ฝากถึงเพื่อนเกษตรกรทุกท่านขอฝากเกษตรกรทุกท่านนะครับขอแนะนำเทปน้ำหยดนะฮะของไทยทารานะฮะเขาจะมีความหนาแล้วก็เหนียวกว่ายี่ห้ออื่นๆนะฮะทำให้สามารถใช้งานได้นานในเรื่องของน้ำหยดน้ำจะหยดดีนะฮะแล้วก็หยดทุกรู